คุกง่ายๆคราฟไม่ยากวันนี้ป้าตุ่มจะมาแจกสูตรของว่างทานเล่นสไตล์ไทยๆรับรองค่ะทำไม่ยากแถมยังอร่อยอีกด้วยกับเมนูหมี่กรอบส่วนผสมมีดังนี้ค่ะเราเริ่มจากทำน้ำราดนะคะตั้งกระทะแล้วเติมน้ำมันพืชจากนั้นใส่หอมแดงที่สับเตรียมไว้ลงไปผัดจนได้กลิ่นหอมเลยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตุ่มด้วยนะคะพอหอมแดงเราเริ่มส่งกลิ่นหอมๆให้เราเติมผิวส้มซ่าลงไปผัดต่อค่ะต่อมาจึงเติมเต้าเจี้ยวลงไปผัดขั้นตอนนี้บอกเลยนะคะกลิ่นหอมมากจนเริ่มอยากทานเลยค่ะคลุกเคล้าจนทั่วแล้วเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะช่วงแรกน้ำตาลมะพร้าวจะยังเป็นก้อนอยู่นะคะให้ผัดต่อไปพยายามคนตลอดนะคะเพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้พอละลายหมดแล้วให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะเราจะเคี่ยวตัวน้ำราดของเราต่อนะคะเคี่ยวจนน้ำราดของเราเดือดเป็นฟองเล็กๆตัวน้ำราดจะมีความข้นมากขึ้นเราจะเริ่มเติมส่วนผสมรสเปรี้ยวลงไปน้ำมะขามเปียกน้ำส้มสายชูน้ำส้มซ่าจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วเบาไฟเราจะพักไว้ให้เย็นระหว่างที่เราทอดเส้นหมี่ค่ะเริ่มต้นให้เรายีเส้นหมี่ออกจากกันนะคะเมื่อคลายตัวแล้วให้พรมน้ำส้มสายชูให้ทั่วนะคะเสร็จแล้วพักเอาไว้เราจะเตรียมกระทะรอให้น้ำมันร้อนจากนั้นแบ่งเส้นหมี่ลงไปทอดค่ะสังเกตเมื่อเส้นฟูแล้วให้พลิกทอดอีกด้านด้วยนะคะแล้วนำขึ้นเสด็จน้ำมันได้เลยค่ะทยอยทอดทีละนิดจนหมดนะคะโดยใช้วิธีเดิมต้องรอให้น้ำราดเย็นนะคะถ้าร้อนไปจะทำให้เส้นหมี่ไม่กรอบทยอยใส่ทีละนิดนะคะเดี๋ยวตัวเส้นหมี่กรอบของเราจะชุ่มเกินไปทยอยเติมเส้นหมี่สลับกับน้ำราดแล้วคลุกเคล้าให้ทั่วสามารถเติมจนได้ความฉ่ำที่เราต้องการค่ะสุดท้ายแล้วเราจะเพิ่มความอร่อยด้วยถั่วลิสงและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะสามารถคลุกต่อจนถั่วกระจายตัวทั่วเส้นหมี่ของเราก็เป็นอันเสร็จค่ะป้าตุ่มแนะนำให้ปั้นเป็นก้อนๆพอดีคำสะดวกด้วยนะคะเวลาทานเห็นไหมล่ะคะไม่ยากเลยทำเองได้ง่ายๆที่บ้านลองทำดูนะคะถ้าอยากได้เมนูอะไรคอมเมนต์ให้ป้าตุ่มด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ